อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆจากพวกเราอักษร Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะรายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์ How to ลบข้อมูลซ้ำใน Excel หลายคนคงเคยเป็นเวลามีข้อมูลที่ซ้ำกันเยอะๆไม่อยากนั่งลบทีละอันใช่ไหมล่ะครับวันนี้ผมมีวิธีง่ายๆมาแนะนำครับคลิกคอลัมน์ข้อมูลที่ต้องการลบข้อมูลซ้ำออก 2. ไปที่แท็บข้อมูลเลือกเครื่องมือเอารายการที่ซ้ำกันออก 3. ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราเลือกทั้งหมดและกดตกลงเท่านี้ข้อมูลที่ซ้ำกันก็จะหายไปโดยจะมีหน้าต่างบอกให้เรารู้ว่าลบข้อมูลซ้ำไปเท่าไหร่และยุบรวมแล้วมีจำนวนเท่าไหร่จากนั้นกดตกลงก็เป็นอันสำเร็จแล้วครับ